現在海上自衛隊が現場周辺の捜索を行っていますが、機体の一部と思われるものを洋上で確認しており、当該2機は墜落したものと考えられます。กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นแถลงในวันนี้ว่าเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนแบบ SH-60 หรือ Seahawk 2 ลำกำลังฝึกซ้อมปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำในคืนวันเสาร์บริเวณใกล้กับเมืองโทริชิมะหมู่เกาะอิชู ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลนอกชายฝั่งทางใต้ของภาคกลางญี่ปุ่นห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตอนใต้ประมาณ600 กิโลเมตรประสบอุบัติเหตุตกกลางทะเลระหว่างฝึกซ้อมส่งผลให้ลูกเรือบนเครื่องเสียชีวิต1 รายสูญหาย7 รายคาดว่าชนกันกลางอากาศโดยนายมิโนรุกิฮิระรัฐมนตรีกลาโหมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าขณะนี้กำลังสอบสวนหาสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขณะพบกล่องบันทึกการบินของเฮลิคอปเตอร์ทั้ง2 ลำแล้วและมีความเป็นไปได้สูงว่าทั้ง2 ลำจะชนกันด้านหน่วยยามฝั่งและกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลกำลังค้นหาลูกเรือทั้ง7 นายขณะที่รามเอ็มมานูเอลทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความบน X ระบุว่าสหรัฐเสนอให้ความช่วยเหลือญี่ปุ่นในการค้นหาและกู้ภัยแล้วก่อนหน้านี้โยชิทากะซากาอิหัวหน้ากองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลหรือ MSDF ของญี่ปุ่นระบุว่าเขาไม่เชื่อจะมีส่วนเกี่ยวข้องจากประเทศอื่นในอุบัติเหตุครั้งนี้ขณะที่ NHK รายงานว่าเมื่อเวลา 22:38 นาทีของวันเสาร์ที่ 20 เมษายนเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งหายไปจากจอเรดาร์ใกล้ๆกับเกาะโทริชิมะราว1 นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวก็ได้ส่งสัญญาณฉุกเฉินและ 25 นาทีให้หลังก็สูญเสียการติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์อีกลำใกล้จุดที่ลำแรกสูญหายทั้งนี้ญี่ปุ่นมีแผนเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมรวมถึงยกระดับความร่วมมือกับสหรัฐและหลายประเทศในเอเชียเพื่อตอบสนองต่อความพยายามมีอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นอย่างแข็งกร้าวในภูมิภาคเช่นเดียวกับความตึงเครียดจากการทดสอบขีปนาวุธและนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนืออย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นเผชิญกับความสูญเสียทางทหารหลายครั้งโดยเมื่อเดือนเมษายน 2566 เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ UH-60JA ตกนอกเกาะมิยาโกะทางตอนใต้ของโอกินาวาส่งผลให้นักบิน2 รายพร้อมลูกเรืออีก8 รายเสียชีวิตทั้งหมดส่วนเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันเครื่องบินออสเปรย์ของกองทัพสหรัฐตกนอกชายฝั่งญี่ปุ่นฆ่าชีวิตลูกเรือยกลำ8 นายก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมปี 2566 เครื่องบินขับไล่ของกองทัพญี่ปุ่นตกในน่านน้ำนอกภูมิภาคอิชิกาวะตอนกลางส่งผลให้นักบินเสียชีวิต2 รายและในปี 2562 เครื่องบิน F-35A ตกลงกลางทะเลระหว่างทำภารกิจฝึกซ้อมทำให้นักบินเสียชีวิตสำนักข่าวกลางเกาหลีหรือ KCNA สื่อของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่าเมื่อวันที่ 19 เมษายนเกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบหัวรบขนาดใหญ่พิเศษสำหรับใช้ในขีปนาวุธร่อนทางยุทธศาสตร์และทดสอบยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่ KCNA ระบุว่าฝ่ายบริหารขีปนาวุธได้ทำการทดสอบหัวรบที่ออกแบบมาสำหรับขีปนาวุธร่อนทางยุทธศาสตร์ฮาวาซอ1 รา 3และทดสอบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่พยอจี 1 และ 2 ในทะเลเหลืองนับเป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือตั้งชื่อขีปนาวุธว่าพยอจีซึ่งแปลว่าดาวตก KCNA บอกว่าการทดสอบดังกล่าวบรรลุเป้าหมายบางอย่างการทดสอบทั้ง2เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปกติของฝ่ายบริหารและสถาบันวิทยาศาสตร์การป้องกันประเทศในเครือเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วและไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โดยรอบก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือเคยทดสอบหัวรบขนาดใหญ่พิเศษของขีปนาวุธร่อนและทดสอบการยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานชนิดใหม่ในทะเลเหลืองแล้วเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ตอนนั้นไม่ได้เปิดเผยชื่อของอาวุธและผลการทดสอบกองทัพเกาหลีใต้กล่าวว่าตรวจพบขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานหลายลูกถูกยิงไปยังทะเลเหลืองเมื่อเวลาประมาณ 15:30 นาทีของวันที่ 19 เมษายนและขณะนี้กำลังวิเคราะห์สเปคโดยละเอียดของอาวุธดังกล่าวด้านนายฮันชานอินผ
ผู้แปลพักจากเกาหลีเหนือที่ผันตัวเป็นนักวิจัยประจำสถาบันโลกเพื่อเกาหลีเหนือศึกษากล่าวกับสำนักข่าว AFP ว่าการประกาศเรื่องการทดสอบอาวุธครั้งล่าสุดนี้ของเกาหลีเหนือดูจะเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่และดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตเพื่อการส่งออกที่จะตอบสนองต่อความต้องการของรัสเซียการประกาศเรื่องการทดสอบดังกล่าวของเกาหลีเหนือยังมีขึ้นหลังจากที่รัสเซียได้ใช้สิทธิ์วีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNHC เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อยุติการติดตามของ UN เกี่ยวกับการละเมิดการคว่ำบาตรของ UN ต่อรัฐบาลเกาหลีเหนือของนายคิมจองอึนในด้านโครงการนิวเคลียร์และอาวุธท่ามกลางคำเตือนของนักวิเคราะห์หลายรายที่เตือนว่าเกาหลีเหนืออาจกำลังทดสอบขีปนาวุธร่อนก่อนส่งออกไปให้กับรัสเซียสำหรับไปใช้ในการทำสงครามรุกรานยูเครนที่สหรัฐและเกาหลีใต้กล่าวอ้างว่าผู้นำเกาหลีเหนือได้ส่งอาวุธไปให้รัสเซียทั้งที่การคว่ำบาตรของ UN ห้ามต่อการกระทำดังกล่าวมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ